วัสดีค่ะพบกับพี่กันนมแม่ค่ะภาวะ overfeeding ลูกจะมีอาการอย่างไรส่งผลเสียอย่างไรต่อสุขภาพของลูกน้อยมีวิธีแก้อย่างไรค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะมีคำตอบค่ะก่อนรับฟังก็อย่าลืมกดติดตามให้พี่กันนมแม่ด้วยนะคะภาวะ overfeeding นะคะหรือภาวะนมเกินเกิดจากทารกได้รับนมเกินความต้องการของร่างกายค่ะโดยอาการที่บ่งบอกว่าลูกของคุณแม่มีภาวะ overfeeding นะคะมี 5 ข้อด้วยกันค่ะมี1ใน5ก็ถือว่ามีอาการนะคะข้อที่1คือน้องจะร้องเสียงเป็นแพะหรือแกะค่ะดังแอะแอะแบบนี้นะคะข้อที่2คือน้องจะบิดตัวค่อนข้างเยอะเหยียดแข้งเหยียดขาแล้วก็มีเสียงอึดอัดคล้ายประตูที่ไม่ได้หยอดน้ำมันค่ะข้อที่3น้องมีอาการแหวะนมหรืออาเจียนนมออกมาทางปากและจมูกค่ะข้อที่4มีเสียงคืดคาดในคอคล้ายกับน้องมีเสมหะในคอค่ะเนื่องจากนมที่ลูกกินนะคะล้นมาที่คอหอยค่ะบางครั้งคุณแม่ก็อาจได้ยินเสียงคืดคาดในคอก็คิดว่าน้องแพ้นมวัวหรือเปล่านะคะแต่ให้คุณแม่ลองดูก่อนค่ะว่าลูกของคุณแม่มีภาวะ overfeeding หรือเปล่าค่ะข้อที่5ค่ะลูกของลูกนะคะกางเป็นน้ำเต้าตลอดเวลาค่ะไม่เคยเห็นมีพุงแฟบเลยค่ะถ้าลูกของคุณแม่มีอาการ1ใน5ข้อนี้นะคะร่วมกับมีน้ำหนักขึ้นมากกว่าวันละ35 กรัมหรือมากกว่าเดือนละ1 กิโลกรัมนะคะแสดงว่าลูกของคุณแม่มีภาวะ overfeeding ค่ะพี่กันมีคลิปตัวอย่างน้องที่มีภาวะ overfeeding มาให้ชมด้วยนะคะคุณแม่ลองชมกันเลยค่ะภาวะ overfeeding บางครอบครัวนะคะหรือคุณแม่บางท่านนะคะก็เข้าใจว่าจะไม่ส่งผลเสียอะไรต่อลูกนะคะแต่จริงๆแล้วภาวะ overfeeding มีผลเสียนะคะนอกจากว่าลูกจะไม่สบายตัวนอนหลับไม่สนิทและเปลืองนมสต๊อกแล้วยังมีผลเสียที่พ่อแม่ควรจะทราบนะคะข้อแรกเลยลูกของคุณพ่อคุณแม่นะคะที่มีอาการอาเจียนหรือแหวะนมบ่อยๆจะทำให้กรดและน้ำย่อยในกระเพาะอาหารนะคะขึ้นมาระบบทางเดินอาหารค่ะทำให้กรดและน้ำย่อยนี้นะคะไปกัดระบบทางเดินอาหารเยื่อบุทางเดินอาหารของลูกนะคะจะทำให้ลูกแสบนะคะแล้วก็ทำลายเยื่อบุทางเดินอาหารอาจจะทำให้เกิดแผลในระบบทางเดินอาหารได้นะคะผลเสียข้อที่2นะคะลูกจะเรียนรู้การแก้ปัญหาทุกอย่างด้วยการกินค่ะไม่ว่าจะร้องไห้จากสาเหตุอะไรนะคะลูกก็จะได้รับการตอบสนองด้วยการกินนมค่ะอาจจะร้องจากการปวดฉี่ปวดอึไม่สบายตัวจากอาการเปื้อนฉี่เปื้อนอึเหงาเบื่อต้องการให้คุณแม่อุ้มเลยร้องออกมาแต่เขาจะได้รับการตอบสนองด้วยการกินทุกครั้งค่ะเพราะว่า overfeeding นะคะถ้าเด็กได้รับนมแม่ล้วนนะคะก็จะไม่เป็นโรคอ้วนแต่จะส่งผลให้กระเพาะของลูกนะคะขยายขึ้นเมื่อลูกหยุดนมแม่หรือแม่เลิกให้นมน้องจะเป็นเด็กที่กินจุและก็จะเป็นโรคอ้วนได้ในอนาคตแต่กรณีที่ลูกของคุณแม่กินนมผงด้วยนะคะลูกของคุณแม่ก็จะเป็นโรคอ้วนทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะนอกจากนี้นะคะผลเสียทางอ้อมนะคะคือไม่ถูกกระตุ้นพัฒนาการด้านอื่นเช่นด้านสายตาด้านการฟังเสียงด้านการสัมผัสซึ่งจะได้มาจากการเบี่ยงเบนความสนใจของลูกจากการเล่นของคุณพ่อคุณแม่นะคะวิธีป้องกันการเกิดภาวะ overfeeding นะคะเมื่อลูกได้นมตามปริมาณที่ต้องการหรือกินนมอิ่มแล้วแต่ยังร้องอยู่หรือไม่หลับนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะต้องช่วยกันอุ้มและก็เบี่ยงเบนความสนใจของลูกน้อยค่ะในเด็กที่ดูดเต้านะคะคุณแม่อาจจะต้องบีบน้ำนมหรือปั๊มน้ำนมออกก่อนนะคะแล้วก็ให้ลูกดูดเต้าแฟบๆไปนะคะน้องก็จะเพลินและหลับได้ค่ะแล้วคุณแม่ก็ยังได้นมสต๊อกไปเก็บด้วยนะคะแต่กรณีที่น้องกินขวดอย่างเดียวนะคะอาจต้องมีการใช้จุกหลอกค่ะแต่อย่าลืมนะคะน้องก็มีโอกาสติดจุกหลอกค่ะถ้าเบี่ยงเบนด้วยวิธีอื่นได้นะคะก็พี่กันก็แนะนำให้เบี่ยงเบนด้วยวิธีอื่นก่อนนะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปภาวะ overfeeding ค่ะ
ตอนนี้คุณแม่ก็พอทราบแล้วนะคะว่าลูกของคุณแม่มีภาวะ overfeeding หรือเปล่านะคะและจะส่งผลอะไรให้กับร่างกายของน้องคลิปนี้นะคะพี่กันก็ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ